ท่านเป็นใครข้าต่างหากที่ควรจะถามเจ้านี่คืออาณาเขตของข้าพวกเขาทั้งหมดเรียกข้าว่าท่านเจ้าเจดีถ้าอย่างนั้นท่านก็คือเซียนใช่ไหมข้าไม่เคยคิดเลยว่าข้าหยินตู้หลังจากใช้ชีวิตธรรมดามานานกว่า20 ปีวันนี้จะได้พบกับเซียนจริงๆไอเด็กเหม็นเจ้ากำลังบ่นถึงทำอะไรอยู่ตรงนี้ท่านเป็นเซียนจริงๆหรือถ้าอย่างนั้นท่านช่วยให้ข้าถูกลอตเตอรี่ได้ไหมแบบที่มูลค่าเป็น100 ล้านหน้าไม่ข้าทำไม่ได้ถ้าอย่างนั้นท่านเซ็กซูเปอร์ขาให้ข้าได้ไหมข้าก็ทำแบบนั้นไม่ได้เช่นกันถ้าอย่างนั้นท่านทำให้ข้าหล่อขึ้นและทำให้เศรษฐีนีมาหลงรักข้าได้ไหมไม่ข้าทำไม่ได้ถ้าอย่างนั้นท่านเป็นเซียนประเภทไหนกันถ้าท่านเสกอะไรไม่ได้เลยเจ้าดูถูกข้าเกินไปแล้วข้าสามารถทำให้การบ่มเพาะของเจ้าเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเป็นพันเท่าทำให้เจ้ากลายเป็นผู้ไร้เทียมทางใต้ฟ้าได้อย่างรวดเร็วจะบำเพ็ญเพียรไปทำไมข้าไม่อยากบำเพ็ญเพียรไอเด็กเหม็นลองคิดดูสิหากเจ้าเข้ารับการบ่มเพาะและประสบความสำเร็จในการบ่มเพาะเจ้าจะไร้เทียมทางใต้ฟ้าไร้เทียมทางใต้ฟ้าเจ้าจะสามารถครอบครองทุกสิ่งได้แต่ถ้าข้าบำเพ็ญเพียรไม่สำเร็จข้าก็ยังคงเป็นคนจนที่น่าสมเพชอยู่ดีไม่ใช่หรือเจ้าไม่พูดแค่สลัดไม่ได้ไอ้โน่ข้าจะสอนเจ้าเดี๋ยวนี้แหละคัมภีร์มหาสกินยังเจ้าพร้อมแล้วหรือยังเข้ามาเลยท่านเจ้าหอยินถึงที่สุดยังกำเนิดยังถึงที่สุดยินกำเนิดสวรรค์และโลกพันเกี่ยวกันวันข้าสูงสุดย่อมบังเกิดเองสวรรค์และโลกต่อสู้กันวันข้าสูงสุดย่อมบังเกิดเองเจ้าเป็นอะไรไปเจ้าดูย่ำแย่สิ้นหวังโดยสิ้นเชิงไม่มีอะไรข้าได้ระบบโกงที่ไร้ประโยชน์มาให้ข้าแนะนำตัวอีกครั้งข้าชื่อหยินตู้ชื่อในวงการเสี่ยวเฟยหลงข้าชื่อหลิวเซี่ยองค์หญิงเผ่าปีศาจเป็นเจ้าเองผู้หญิงที่ใช้ศาสตร์ปีศาจตอนกลางวันคนนั้นข้าชื่อรุ่ยจิงหงข้าเป็นนักบุญแห่งสำนักเซียนอย่าเข้ามาใกล้ข้านี่คือองค์หญิงเผ่าปีศาจนางกินคนชนิดที่ดุร้ายมากๆหลิวเซี่ยข้ารู้จักเจ้ามาหลายปีไม่คิดเลยว่าเจ้าจะมีนิสัยแบบนี้รู้จิงหงเจ้าตามติดข้ามาใกล้มากเลยนะเช่นนั้นพวกเจ้า2 คนก็รู้จักกันถ้าอย่างนั้นพวกเจ้าคุยกันไปเถอะข้าจะไปนอนแล้วไม่ได้พวกเจ้า2 คนต้องการอะไรกันแน่ข้าต้องการเจดีย์วิญญาณศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในตัวเจ้าข้าต้องการให้เจ้าอย่ามอบเจดีย์จิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ให้แก่นางเจ้าหลิวเซี่ยเจ้าต้องการเจดีย์วิญญาณศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในตัวข้าเจ้ารู้จิงหงเจ้าต้องการไม่ให้ข้าให้เจดีย์วิญญาณศักดิ์สิทธิ์แก่หลิวเซี่ยถ้าอย่างนั้นพวกเจ้า2 คนก็สู้กันเลยสิข้าจะมอบมันให้แก่ผู้ชนะพี่ชายโปรดพูดจาให้เหมาะสมด้วยเจ้าห้ามเดินไปตามเส้นทางแห่งอาชญากรรมโดยเด็ดขาดเจดีย์วิญญาณศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่ใดเจดีย์วิญญาณศักดิ์สิทธิ์เจ้าควรจะพูดแบบนี้ตั้งแต่แรกแล้วเจ้าควรไปถาม2 คนข้างหลังเจ้าดูสิหลิวเซี่ยองค์หญิงแห่งเผ่ามารรู้จิงหงเทพธิดาแห่งสำนักเซียนไปตายซะขอบคุณพวกท่านทั้ง2ไม่อย่างนั้นเมื่อครู่ข้าคงเกือบจะตายไปแล้วหากหลิวเซี่ยเอาเจดีย์จิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในตัวเจ้าไปนางก็จะกลายเป็นราชินีเผ่ามาระอย่างแท้จริง
มื่อถึงตอนนั้นโลกก็จะตกอยู่ในความโกลาหลครั้งใหญ่ และผู้คนจะต้องทนทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส นั่นจะส่งผลกระทบต่อเงินเดือนรายเดือนของข้า 3,500 หรือไม่ หากเจ้ายังเอาชีวิตไม่รอด ในคืนนี้ เจ้าจะยังสนใจ เงินเดือน 3,500 ของเจ้าอีกหรือ พอได้แล้ว ส่งมอบเจดีย์วิญญาณศักดิ์สิทธิ์มา ท่านเจ้าหอ ท่านก็เห็นแล้ว สตรี2 คนนี้แข็งแกร่งอย่างแท้จริง ข้าไม่สามารถปกป้องเจ้าได้อีกต่อไป ข้าทำได้เพียงส่งตัวเจ้าให้พวกเขา ไม่ต้องกังวล ข้าจะคิดถึงเจ้า ข้าไม่สามารถอยู่ร่วมโลกกับเผ่าปีศาจได้ ส่งมอบเจดีย์วิญญาณศักดิ์สิทธิ์มา เจ้าปีศาจหญิงผู้โอหัง ระวังตัวไว้ให้ดีไม่อย่างนั้นข้าจะไม่เกรงใจเจ้า เจ้ากล้าพูดกับข้าเช่นนี้ได้อย่างไร ข้ามีนักบุญหญิงแห่งสำนักเซียนอยู่ ข้าจะกลัวใครได้ ข้าเห็นว่าเจ้าไม่สามารถส่งมอบใจดีจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ได้ใช่ ที่เต็มเปลี่ยนไปด้วยพลัง เต็มเปลี่ยนไปด้วยพลัง ช่างยอดเยี่ยมจริง รวบรวมปราณขั้นสมบูรณ์ใน3 คืน ช่างไม่ธรรมดาจริง เจ้าตัดสินใจได้แล้วหรือยัง เจ้าเตรียมพร้อมที่จะยอมรับความตายอย่างสงบ หรือถูกกักขังไว้ในเจดีย์ป่าบปีศาจ ๆ ตอนนี้ข้าได้ฝึกฝนวิชาสูงสุดสำเร็จแล้ว เจ้ากล้าพูดกับข้าแบบนี้ได้อย่างไร หยินตู้ เจ้าไม่ได้คิดว่าเพียงเพราะเจ้าบำเพ็ญเพียงแค่คืนเดียว เจ้าก็ไร้เทียมทานใต้ฝ่าแล้วใช่ไหม แค่ขั้นรวมปราณเท่านั้น ข้าก้าวข้ามเจ้าไปตั้งแต่ข้าอายุ5 ขวบแล้ว เจ้าหิวหรือไม่ ข้าจะไปซื้ออะไรมาให้กิน ก่อนที่ข้าจะเริ่มฝึกฝน ข้าถูกสตรี2 คนข่มขู่ หลังจากที่ข้าเริ่มฝึกฝน ข้าก็ยังคงถูกสตรี2 คนนี้ข่มขู่อยู่ดี ข้าฝึกฝนไปโดยเปล่าประโยชน์หรือนี่ มองไม่เห็นข้า พี่ชาย อย่าทำเกินไปนัก พอดีเลยข้าจะได้ทดสอบผลการฝึกฝนเมื่อคืนนี้ เป็นอย่างไรบ้างการต่อสู้ของสวรรค์และโลกนี้พลังของคัมภีร์มหาโศกินยามข้าว่าก็พอใช้ได้ ท่านเจ้าหอท่านช่างแข็งแกร่งอย่างแท้จริง เจ้าเด็กน้อย องค์หญิงเรียกข้ามาที่นี่มีเรื่องเร่งด่วนอันใดที่ต้องการให้ข้ามา สถานการณ์เปลี่ยนไปแล้ว เจดีย์วิญญาณศักดิ์สิทธิ์ได้เลือกนายท่านแล้วจริงๆ เป็นมนุษย์ธรรมดาจากโลกมนุษย์ เขาสามารถบำเพ็ญเพียรได้จริงๆ สุดยอดวิชาบำเพ็ญเพียรของเผ่าปีศาจที่ไม่มีใครสามารถฝึกฝนให้เชี่ยวชาญได้มาเป็นเวลาหลายพันปี สวรรค์และโลกช่วงชิงคัมภีร์มหาโศกหยินหยาง เหตุใดองค์หญิงไม่จับกุมคนผู้นั้น แล้วนำเขากลับมายังเผ่ามารเพื่อดึงเจดีย์วิญญาณศักดิ์สิทธิ์ออกมา รู้จริงหงนักบุญหญิงแห่งสำนักเซียนก็อยู่ที่นี่ด้วย ข้าไม่มั่นใจว่าจะเอาชนะรู้จริงหงได้ และจับกลุ่มคนผู้นั้น ท่านต้องการให้ผู้ตายบังคับบัญชาลงมือหรือไม่ ไม่จำเป็น กฎของผู้พิทักษ์ขอบเขตไม่อาจถูกทำลายได้ ข้าต้องการให้เจ้าแจ้งท่านผู้อาวุโสสูงสุด ว่าข้าอาจจะต้องอยู่ในโลกมนุษย์เป็นระยะเวลาหนึ่ง ครับ หลิวเซี่ยไปไหน ๆ นางน่าจะอยู่ในห้องของนาง เป็นอย่างไรท่าพวกเรา2 คนกินข้าวก่อน เจ้าใช้เวลานานขนาดนี้แค่เพื่อซื้ออาหารเช้า เจดีย์จิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ได้เลือกมนุษย์ธรรมดาเป็นนาย ครับเช่นนั้นขอนำตัวคุณนั้นกลับมาทั้งหมด ครับ พี่เฉิน พี่เจีย พวกท่านพอใจแล้วหรือยัง พอใจแล้วหรือ พอใจอย่างยิ่ง ถ้าอย่างนั้นครั้งหน้าก็อย่าลืมมาหาข้าอีกนะ เอาล่ะ ลาก่อน ลาก่อน ดูแลตัวเองด้วย ครั้งหน้าต้องมาหาข้าให้ได้นะ เจ้ากำลังทำอะไรอยู่ การหาเงิน ไม่อย่างนั้นข้าจะเลี้ยงดูพวกเจ้า2 คนได้อย่างไร เจ้าขาดเงินจริง ๆ หรือ ในขณะที่ใช้ชีวิตอยู่ในโลกนี้ ใครบ้างที่ไม่ขาดแคลนเงินทอง
เจ้าควรจะพูดเร็วกว่านี้สิ เงินของโลกมนุษย์นี้ข้ามีมันมากมาย องค์หญิงผู้สูงศักดิ์อัศวินของท่าน รายงานต่อท่าน นี่แหละคือชีวิต นี่คือชีวิต The film was translated and narrated by M Media. ผู้คนในโลกทั้งโลกนี้ ช่างรู้จักวิธีสนุกสนานจริง ชีวิตทั้งหมดของพวกเขา เป็นเพียง100 ปีที่ผ่านไปอย่างรวดเร็ว พวกเขาแค่ดื่มด่ำกับความสุขในขณะที่ทำได้ นายท่านเป้าหมายอยู่ที่แลนชิงเฟิร์มมีคนสร้างคนอยู่ในลานนอกเหนือจากเป้าหมายอินทูซึ่งมีระดับเพียงแค่ขั้นพันพรานองค์หญิงลูเซียและเทที่ดารุจิงโฮมทั้งสองมีระดับการบ่มเพาะขั้นมหายานดังนั้นเราจำเป็นต้องแยกพวกเขาออกจากกันเรื่องปฏิบัติการรับทราบครับ เดี๋ยวแล้วหลิวเซี่ยและรู่จิงหง เจ้าจะต้องส่งคนไปล่อพวกเขาออกไปแน่ ไอ้หนูที่อยู่แค่ขั้นพันพรานหากไม่มีลูเซียและรู้จริงของคุ้มครองเจ้าควรยอมรับความตายอย่างว่าง่าย ๆ ข้าอยากรู้เป็นพิเศษว่า ใครส่งเจ้ามาที่นี่ พวกเจ้ามากันเป็นระลอกน่ารำคาญจริง ไอ้หนูเมื่อเจ้าไปถึงยมโลก็ไปทำพยายมดูเถอะพลังชีวิตและพลังโลหิตที่ลึกล้ำอะไรเช่นนี้เจ้าอยู่ที่การสร้างหลักฐานจริงๆด้วยเป็นไปได้อย่างไร ๆ มันจะเป็นไปไม่ได้อย่างไร ความแตกต่างระหว่างผู้คน บางครั้งก็ยิ่งใหญ่กว่าความแตกต่างระหว่างคนกับผีเสียอีก ไอ้หนูเจ้าบังคับให้ข้าต้องลงมือจุดโลหิต พวกเจ้าสองคนไปทำอะไรมา ดูการแสดง เดิมทีพวกเราวางแผนที่จะเข้าแทรกแซง ใครจะรู้ว่าเจ้าแท้จริงแล้ว แอบก้าวหน้าสู่ขั้นสร้างรากฐาน เจ้าก้าวหน้าเมื่อไหร่ แค่คืนเดียว เจ้าก็ก้าวหน้าแล้วหรือ หน้าถึงขนาดนั้นเลยหรือ เจ้ารู้หรือไม่ คนธรรมดาบำเพ็ญเพียรนานกว่า10 ปี กว่าจะสามารถก้าวหน้าสู่ขั้นสร้างรากฐานได้ ได้อย่างไร เจ้าอิจฉาหรือ องค์หญิงของข้า ทำไมท่านไม่บอกข้าล่ะ ท่านใช้เวลานานแค่ไหนกว่าจะก้าวหน้า The film was translated and ที่ narrated เหนียว by M Media. มันคงใช้เวลานานมากแน่ๆ ท่านถึงได้อายที่จะพูด ๆ เจ้าอยากรู้จริง ๆ หรือ ว่าพวกเราใช้เวลานานแค่ไหนในการก้าวจากขั้นรวบรวมปราณไปสู่ขั้นสร้างหลักฐาน ไม่ต้องกังวล ข้าจะไม่หัวเราะเยาะท่าน ภายในวันเดียวทะลวงผ่าน3ขั้นติดต่อกัน เป็นมนุษย์ธรรมดาในตอนเช้า เป็นผู้บำเพ็ญแก่นทองคำในตอนเย็น นั่นหมายความว่าอย่างไร ในวันเกิดปีที่5ของข้าก็เริ่มบำเพ็ญเพียรในตอนเช้าข้ายังคงเป็นแค่มนุษย์ธรรมดา ภายในวันเดียวทะลวงผ่าน3ขั้นติดต่อกัน รวบรวมปราณสร้างหลักฐาน แก่นทองคำพอถึงตอนเย็นข้าก็เป็นผู้บำเพ็ญเพียรขั้นแก่นทองคำที่ยิ่งใหญ่แล้วกลับไปทำอาหารซะ การโจมตีเขาลงไปแบบนี้ เจ้าไม่กลัวว่าเขาจะเกิดจิตวิญญาณแห่งการแข่งขันหรือ ไม่ มันจะยิ่งทำให้เขามีกำลังวังชามากขึ้นเท่านั้น เจ้าเข้าใจเขาดีขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ความรู้สึกหนึ่ง ป้าหวาท่านรู้หรือไม่ ว่าองค์กรใดใช้หน้ากากแบบนี้ สิ่งนี้ ดูคุ้นตา
ดูเหมือนว่า จะมาจากฝั่งเผ่ามารองค์กรส่วนตัว ว่ากันว่าองค์กรนี้เป็นของผู้อาวุโสสูงสุดแห่งเผ่ามารตี้เทียนหรือ เป็นเช่นนั้นหรือ โปรดลองชิมดู ช่างเป็นเด็กดีเสียจริง ใช่ ท่านไม่ได้ให้ข้ามากเกินไปหรือ เมื่อสักครู่ ข้าไม่มีทางตอบแทนท่านได้ เป็นอย่างไรท่าข้ารำให้ท่านดูสักท่อน เจ้าก็ทำแบบนั้นได้ด้วยหรือ พูดถึงเรื่องนี้แล้วก็มีแต่ความเจ็บปวดใจ ตอนที่ข้าทำงาน ที่ร้านนวดแห่งนั้น นอกจากการนวดเท้าให้ลูกค้าแล้ว บางครั้งเมื่อพวกเขาพอใจกับการนวด พวกเขาก็จะขอให้ข้ารำเล็กน้อยเพื่อสร้างความคลึกครื้นด้วยซ้ำ เอาล่ะ เช่นนั้นก็เต้นรำให้ข้าดูสักท่อน หากเจ้าเต้นได้ดี เจ้าจะได้รับรางวัลอย่างงาม กำหนดเวลาที่ไหนท่านให้ไวเหลืออีกเพียง5 วันเท่านั้น ครั้งที่แล้วข้าประมาทไปหน่อย ข้าไม่คิดเลยว่าไอ้หนูคนนั้นได้ก้าวหน้าไปถึงขั้นสร้างหลักฐานแล้วจริงๆ ครั้งนี้พวกเรา2 คนต่างก็เป็นผู้บ่มเพาะขั้นแก่นทองคำที่ยิ่งใหญ่ การจับไอ้หนูคนนั้นเป็นไม่น่าจะเกินความสามารถของเราใช่ไหม ไอ้หนูคนนั้นจะออกมาทุกเที่ยงวัน เพื่อซื้อของชำนั่นคือเวลาที่เราจะลงมือ ตื่นแต่เช้าตรู่รับแสงตะวัน เต็มเปลี่ยนไปด้วยพลังบวก เป็นการกระโดดที่ดี ข้าจะไปซื้อของชำ ข้ารู้สึกว่าไอ้หนูคนนั้นจงใจพาเรามาที่นี่ มีแผนการอะไรหรือไม่ เช่นนั้นเราควรเข้าไปหรือไม่ทอยและการที่ว่าห้ามเข้าป่าที่พบเจอจะไม่รู้หรือไง คุณภาพของพวกเบี้ยล่างในสมัยนี้ สูงขนาดนี้เลยหรือ พวกเขาไม่ได้ศึกษาว่าจะหาเรื่องตายได้อย่างไร แต่กลับมาศึกษากลยุทธ์ทางทหารแทนหรือ เราสามารถยืนยันตัวตนของพวกเขาได้หรือไม่ ผู้อาวุโสตี้เทียนมีผู้ช่วยที่ไว้ใจได้ ไม่มีใครรู้ว่าเขาเป็นใคร และไม่มีใครรู้ชื่อของเขา สรุปว่าเจ้าไม่แน่ใจใช่หรือไม่ เลิกทำเป็นเรื่องใหญ่ได้แล้ว เราจำเป็นต้องจับคน1 คนเป็นตอ เพื่อยืนยันเรื่องนี้ หากพวกเขาเป็นขององค์กรส่วนตัวของตี้เทียนอย่างแท้จริง ตำแหน่งของเจ้าจะตกอยู่ในอันตราย ตี้เทียนจะไม่มีทางยอมให้องค์หญิงเผ่ามารมาแย่งชิงตำแหน่งราชาปีศาจกับเขา ตำแหน่งนี้ไม่สามารถรักษาไว้ได้ โปรดรับความเสียใจจากข้าด้วย หลู่จิงหงและข้าได้ตัดสินใจร่วมกันแล้ว ที่จะส่งเจ้าไปเป็นเหยื่อล่อ เพื่อล่อสมาชิกขององค์กรออกมา พวกเรา2 คนจะซ่อนตัวอยู่ในเงามืด ทันทีที่พวกเขาปรากฏตัว เราจะจับกุมพวกเขาทั้งหมดในคราวเดียว ข้าขอคัดค้าน เจ้าพูดมาได้เลย ข้าขอคัดค้าน ถ้าข้าเสียตายไปล่ะ ข้าควรทำอย่างไร การคัดค้านถูกปัดตก ข้าปฏิเสธที่จะยอมรับสิ่งนี้ ปฏิเสธที่จะยอมรับงั้นหรือ เช่นนั้นก็ดี หลิวเซี่ยกับข้า คนหนึ่งจะกลับไปยังสำนักเซียน และอีกคนจะกลับไปยังเผ่ามาร เมื่อถึงเวลานั้น เจ้าจะไม่เพียงแค่เสียตายของเจ้าไปเท่านั้น เจ้าจะเสียชีวิตของเจ้าไปด้วย The film was ตายของเจ้าหรือชีวิตของเจ้าสิ่งใดสำคัญกว่ากัน translated and narrated by M Media. เช่นนั้นท่านก็ต้องจ่ายเพิ่ม ชายสวมหน้ากาก
ชายสวมหน้ากาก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  เจ้าคนโง่นี่ ชายสวมหน้ากาก เหยื่อล่อที่ชัดเจนเช่นนี้ ใครก็ตามที่มีสติปัญญาอยู่บ้าง ก็สามารถมองทะลุได้ นั่นไม่จำเป็นต้องเป็นความจริงเสมอไป ชายสวมหน้ากาก ไอ้หนูคนนั้นกำลังมาว่าพวกเรา เป็นคนโง่ใช่หรือไม่ อีกเดียวเราจะให้ไอ้หนูคนนี้ รู้ความสามารถของข้า ชายสวมหน้ากาก พวกเราควรช่วยเขาหรือไม่ เงินของข้าไม่ได้หามองายอยอเช่นนั้น ยินดีต้อนรับท่านทั้งสอง พี่น้องชุดด เขาหมายความว่าอย่างไร เขายังคงคิดว่าลูเซียและรูจิงหงจะมาช่วยเขา ำสุภาพบุรุษ ข้าให้โอกาสพวกท่าน ตราบใดที่พวกท่านยอมจำนนโดยดี และอธิบายทุกสิ่งให้ชัดเจน ข้ารับประกันในนามของเทพเจ้าแห่งความมั่งคั่ง พวกท่านจะสามารถออกจากที่นี่ไปได้ทั้งเป็น เจ้าหนูใครให้ความกล้าหาญแก่เจ้า ถึงได้พูดเช่นนี้ลูเซียเจ้ายิงเผ่าปีศาจรูจิงหงนักบุญหญิงแห่งสำนักเซียน ท่านรู้ได้อย่างไร เจ้าหนูอย่าได้กล้าฝันถึงคนทั้งสองนั้นเลย ข้าสามารถช่วยเจ้าได้ดีนี้ มีคนไปหยุดคนทั้งสองนั้นไว้แล้ว The film was translated and narrated by M Media. เจ้าหนูเตรียมตัวตายได้เลยมักแย่นับรอยเป็นไปไม่ได้มักแยกนับรอยของข้าไม่ใช่อะไรที่ คนที่อยู่ในขั้นสร้างหลักฐานอย่างเจ้า จะต้านทานได้ ขั้นสร้างหลักฐานหรือ ข้าไม่ได้อยู่ในขั้นนั้นมานานแล้ว มันเพิ่งจะผ่านไปแค่2 วันเท่านั้น เป็นไปได้อย่างไร กบในกะลา พี่ชายท่านกำลังจะทำอะไร ข้าจะเข้าพลันตัวเอง เพื่อให้บรรลุระดับการบ่มเพาะขั้นถึงวิญญาณแรกเริ่มแต่ท่านจะต้องตาย เป็นเวลาหลายปี ท่านได้รับความรุ่งโรจน์ทั้งหมดไป ครั้งนี้ให้ข้าทำมันเถอะ ให้ข้าได้เห็นช่วงเวลาที่รุ่งโรจน์ที่สุดของเจ้า ว่ามันยิ่งใหญ่เพียงใด พี่ชายมาเตรียมผู้พายเพียงความคิดเดียวเกิดขึ้นสวรรค์และโลกก็เปลี่ยนไป เจ้าอยู่ในขอบเขตเซียนปัทภี ยังไม่ถึง นี่เป็นเรื่องยุ่งยาก ตราบใดที่พวกเจ้าทั้งสองไม่ลงมือ ข้าก็จะไม่ลงมือเช่นกัน แค่ปล่อยทุกอย่างให้เป็นหน้าที่ของทางนั้น จะเป็นอย่างไรหากเรายืนกรานที่จะลงมือ ไอ้หนูปล่อยให้เขาโจมตีเจ้า ข้าอยากจะดู ว่าเขาจะโจมตีได้เร็วกว่า หรือข้าผู้เป็นเจ้าสำนักเจดีย์จะซ่อมแซมได้เร็วกว่าท่าน เป็นไปได้อย่างไร หลังจากที่ได้รับบาดแผลสาหัสจากข้า เจ้ายังสามารถยืนหยัดอยู่ได้ ข้าคือแมลงสาบที่ไม่มีวันตาย ตายซะมักแยกนับรอย ทำไมเจ้าถึงยังไม่ตาย
ปรมาเจดีย์ท่านนั้นสามารถช่วยข้าได้ ฟื้นฟูจากอาการบาดเจ็บ ข้าจำเป็นต้องบอกเจ้าด้วยหรือ การมีตัวช่วยมันรู้สึกดีเยี่ยมจริงๆ The film was translated and ถ้าเจ้าไม่อยากมีชีวิตอยู่ก็ตายไปซะ หยินตู้ เขาหมดแรงไปนานแล้ว เขาถูกประคองไว้ด้วยความเชื่อมั่นเพียงอย่างเดียวเท่านั้น เช่นนั้นก็รีบช่วยเขากลับไป หยินตู้ ปรมาเจดีย์เหตุใดท่านถึงไม่ยอมให้ข้าตื่น เจ้าหนูอย่ามองข้ามความตั้งใจที่ดีข้ากำลังช่วยเจ้าอยู่นะ ปรมาเจดีย์ตัวช่วยของท่าน ข้าให้5 ดาวเลย กลัว ท่านยังจำได้หรือไม่ว่าผู้เชี่ยวชาญขอบเขตเซียนปัทภีครุ่น 9 ข้ารู้สึกว่ากลิ่นอายคุ้นเคยมาก แต่ข้าไม่แน่ใจ และความรู้สึกนั้นก็แปลกประหลาดมาก มันมีอะไรแปลกหรือ ข้ารู้สึกว่าคนผู้นั้นไม่น่าจะเป็นคนของเผ่ามาร แต่กลับเหมือนกับ คนจากสำนักเซียน ท่าน Maple Leaf ล้มเหลว Maple Leaf ไม่ได้ล้มเหลวเกรงว่ามันจะดึงดูดผู้เฝ้าขอบเขตที่นั้นฝ่ายเงาก็ล้มเหลวเจ้าเด็กนั้นให้ลงเข้าสู่ขั้นแก่นทองคำให้หัวหน้าองค์กรแนวลงมือนำแจ้งความลับสวรรค์มาเพื่อปกปิดความลับสวรรค์อย่าไปยุ่ยผู้ปกครองผู้เฝ้าขอบเขตเหล่านั้นใช่ อาการของยินตู้คงที่แล้ว เมื่อเขาตื่นขึ้นมาในครั้งนี้ ข้าคาดว่าเขาได้ก้าวหน้าไปถึงขั้นจิตวิญญาณแรกเริ่มแล้วใช่หรือไม่ ขอบเขตจิตวิญญาณแรกเริ่มโดยเนื้อแท้แล้วคือ กระบวนการของการกลับคืนสู่ต้นกำเนิดตราบใดที่คนผู้หนึ่งค้นพบจิตใจที่แท้จริงของตน การต้องการก้าวข้ามอุปสรรคนี้ไป ก็ไม่ใช่เรื่องยาก พรสวรรค์ของยินตู้ไม่ได้โดดเด่น เขาจะสามารถภายในช่วงเวลาอันสั้นเช่นนี้ก้าวหน้าจากมนุษย์ธรรมดาไปสู่ ผู้บำเพ็ญเพียรผู้ยิ่งใหญ่แห่งขั้นจิตวิญญาณแรกเริ่มได้อย่างไร พรสวรรค์ของหยินตู้ อาจจะไม่น่าทึ่ง แต่บุคลิกที่แน่วแน่และไม่ย่อท้อของเขา คือทรัพย์สินที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเขา บางที ปรมาเจดีย์ร่างกายของข้าฟื้นตัวเต็มที่แล้ว เจ้าหนูเจ้าต้องการก้าวหน้าหรือไม่ ท่านหมายความว่าอย่างไร สภาวะจิตใจปัจจุบันของเจ้านั้นเพียงพอแล้วอย่างสมบูรณ์เพียงแต่การสะสมพลังงานของเจ้ายังไม่เพียงพอเท่านั้นข้ามียาเมตตาวันอยู่ที่นี่หากเจ้ากินมันเข้าไปเจ้าจะสามารถก้าวหน้าไปสู่ขอบเขตวิญญาณแรกเกิดได้ มันได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว การก้าวหน้าสู่ขอบเขตจิตวิญญาณแรกเริ่ม แม้แต่ในหมู่เผ่าปีศาจผู้บำเพ็ญเพียรผู้ยิ่งใหญ่แห่งขั้นจิตวิญญาณแรกเริ่ม ก็ถือเป็นเสาหลักแห่งความแข็งแกร่งแล้ว ยิ่งไปกว่านั้นคนเหล่านั้น ต้องใช้เวลาหลาย10 ปี กว่าจะสามารถบรรลุถึงขั้นจิตวิญญาณแรกเริ่มได้ เมื่อพูดถึงการบ่มเพาะ พรสวรรค์ย่อมสำคัญที่สุด การบรรลุถึงขั้นวิญญาณแรกกำเนิด ช่างแตกต่างอย่างแท้จริง ข้ารู้สึกราวกับว่าโลกทั้งใบ ช่างชัดเจนเป็นพิเศษ ภาพลวงตา เจ้าอยากรู้หรือไม่ พวกเราใช้เวลานานแค่ไหนในการทะลวงสู่ขอบเขตจิตวิญญาณแรกเริ่ม ไม่จำเป็น ข้าไม่ต้องการที่จะได้รับความเสียหายเช่นนั้นอย่างแน่นอน เป็นเรื่องดีที่เจ้ารู้ขีดจำกัดของตนเอง อย่างไรก็ตาม แท้จริงแล้วพวกท่านทั้งสองอยู่ในขั้นใดกันแน่ เจ้าอยากรู้จริง ๆ หรือไม่ ขั้นมหายาน เกี่ยวกับขอบเขตการบำเพ็ญเพียรเหล่านี้ จากต่ำสุดไปสูงสุด กลั่นกราน สร้างหลักฐาน แกนทองคำวิญญาณแรกกำเนิด แปรวิญญาณ กลั่นสุญญากาศ รวมร่าง ขั้นมหายาน ขอบเขตเซียนปัทภีและสุดท้าย ขอบเขตเซียนแท้จริง The film was translated ดูเหมือนเจ้าจะมีความเข้าใจอย่างครอบคลุม and narrated by M ปรมาเจ Media. ดีย์บอกข้าว่า ปรมาเจดีย์ยังบอกข้าอีกว่า เมื่อเจ้าบรรลุถึงขั้นแก่นทองคำแล้ว การพึ่งพาการบำเพ็ญเพียรอย่างเดียวก็ไร้ประโยชน์ เจ้าต้องพึ่งพาการรัดสู้แห่งจิตใจของตนเอง หากผู้ใดสามารถบรรลุการรัดสู้ได้ในเช้าวันเดียว ก็เป็นไปได้ที่จะก้าวผ่านหลายขอบเขตติดต่อกัน ตำนานเล่าว่า เมื่อเผ่าปีศาจถึงจุดสูงสุด และสำนักเซียนกำลังจะถูกทำลาย ผู้อาวุโสสำนักเซียน ที่เฝ้าหอคัมภีร์
ซึ่งเป็นเพียงมนุษย์ธรรมดาบรรลุธรรมในเช้าวันเดียวก้าวไป3ก้าวและเข้าสู่ขอบเขตเซียนแท้โดยตรง เมื่อเห็นดังนั้นเผ่าปีศาจก็รู้สึกเห็นใจ และกล่าวโดยตรงว่าสำนักเซียนยังไม่ถึงคราวล้มสลาย จากนั้นเขาก็ถอนกำลังทหาร เจ้าบอกว่าการก้าว3ขั้นนี้ และเข้าสู่ขอบเขตเซียนแท้จริงโดยตรง มันเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องหลอกลวง ช่างเหลือเชื่อเกินไปแล้ว นี่คือผู้นำพันธมิตรของสำนักเซียนของเราในรุ่นที่ 14 เต๋าซานเฟิง เช่นนั้นเจ้ากำลังบอกว่าเต๋าซานเฟิงผู้นี้แข็งแกร่งเกินไปขนาดนั้นเลยหรือ เหตุใดถึงยังไม่สามารถเอาชนะบรรพบุรุษสปีดได้ ใช่ เช่นนั้นบรรพบุรุษสปีดผู้นี้ช่างเหี้ยมโหดจริงๆ พวกเขาล้วนเป็นผู้คนในขอบเขตเซียนแท้จริง เหตุใดช่องว่างถึงได้ใหญ่หลวงนัก บรรพบุรุษปีศาจอาจจะไม่ได้อยู่ในขอบเขตเซียนแท้ เช่นนั้นบรรพบุรุษสปีดอยู่ในขอบเขตใดกันแน่ เจดีย์วิญญาณศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ภายในตัวเจ้า ไม่ได้บอกเจ้าหรือ ปรมาเจดีย์ไม่ได้บอกข้า ทันทีที่ปรมาเจดีย์ปรากฏตัว บรรพบุรุษสปีดก็ดับสิ้น ปรมาเจดีย์มีเพียงมรดกของเขาเท่านั้น ดูเหมือนว่าบรรพบุรุษปีศาจไม่เคยมี ช่วงเวลาที่อ่อนแอเลย ทันทีที่เขาถือกำเนิด เขาก็มาพร้อมกับพลังปีศาจที่ไร้ขีดจำกัด เขาเกือบจะทำลายสำนักเซียนทั้งหมด ดูเหมือนว่าแม้แต่องค์กรผู้พิทักษ์ขอบเขตในเวลานั้น ก็ไม่กล้าปรากฏตัวเพื่อหยุดยั้งเขา บรรพบุรุษมารเรียกผู้พิทักษ์ขอบเขตว่า สุนัขเฝ้าบ้าน เช่นนั้นข้ารู้สึกว่าบรรพบุรุษสปีดผู้นี้ไม่ใช่บุคคลในขอบเขตเซียนแท้จริง ใช่ ทุกคนในโลกบ่มเพาะทั้งหมดเชื่อว่า ขอบเขตเซียนแท้ไม่ใช่ขอบเขตสูงสุด ยังมีขอบเขตที่สูงกว่านั้นอีก นั่นคือ ขอบเขตของบรรพบุรุษมาร ด้วยเหตุนี้ เราจึงเรียกขอบเขตที่ไม่รู้จักนี้ว่า ขอบเขตบรรพบุรุษปีศาจ การใช้ตัวตนของตนเอง เพื่อตั้งชื่อขอบเขต เขากำลังกำหนดกฎเกณฑ์อย่างชัดเจน บรรพบุรุษมารย่อมมีพลังในการกำหนดกฎเกณฑ์ หยินตู้ เมื่อเจ้าได้รับเจดีย์วิญญาณศักดิ์สิทธิ์ เจ้าก็มีศักยภาพที่จะเติบโตเป็น บุคคลเช่นบรรพบุรุษปีศาจแล้ว เช่นนั้นพวกท่านทั้งสองต้องปกป้องข้าให้ดี มิฉะนั้นความกดดันที่ข้าแบกรับมันหนักหนาเกินไป การปกป้องเจ้าไม่ใช่ปัญหา แต่ เจ้าก็ต้องให้อะไรเป็นการตอบแทนใช่ไหม ให้อะไร ข้าขายฝีมือไม่ได้ขายร่างกาย ใครต้องการร่างกายของเจ้ากัน ข้าต้องการเจดีย์วิญญาณศักดิ์สิทธิ์ หยุดเล่นตลกได้แล้ว ถึงข้าจะให้เจ้าไปเจ้าก็ไม่สามารถทำให้มันยอมรับเจ้าเป็นนายได้ เจ้า หยินตู้ ในขณะที่เจดีย์วิญญาณศักดิ์สิทธิ์ยอมรับ เจ้าเป็นนายของมัน เจ้าก็ได้ดึงดูด ความสนใจของทุกคนแล้ว เป็นเช่นนี้นี่เอง ข้ามันสุดยอดขนาดนั้นเลย เลิกทำตัวจงได้แล้ว รีบไปทำอาหารได้แล้ว กิน เจ้าเอาแต่กิน ข้ากำลังจะกลายเป็น บุคคลเช่นบรรพบุรุษสปีด เจ้าเคยเห็นบรรพบุรุษสปีดทำอาหารหรือเปล่า เจ้าทำอาหารเป็นหรือ ให้ข้าบอกเจ้า ข้าไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปแล้ว เงินไม่สามารถทำให้ข้าเสื่อมเสียได้อีกต่อไป เจ้าจะทำอาหารหรือไม่ มาคุยกันดีๆ ข้าจะทำอาหารเอง ข้าจะไปทำอาหาร อยากดื่มอะไรไหม รินเองสิ ขี้เหนียว หลิวเซี่ยอยู่ที่ไหน ทำไมเธอยังไม่กลับมาอีก ไม่ต้องกังวล หลิวเซี่ยแข็งแกร่งมาก คนที่ทำร้ายข้าเมื่อวานนี้ก็ไม่ธรรมดาเช่นกัน และการเคลื่อนไหวของพวกเขาก็รวดเร็วเป็นพิเศษ ข้าคิดว่า หากหลิวเซี่ยไม่ได้เตรียมตัวไว้ เธออาจจะเสียเปรียบ narrated by M Media. หลิวเซี่ยไม่ใช่อ่อนแออย่างแน่นอน และนางก็ไม่ใช่เด็กสาวที่ต้องให้คนอื่นดูแล ข้าไม่ได้บอกว่าเธอเป็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆเสียหน่อย ข้ารู้สึกว่าเรื่องนี้มีบางอย่างน่าสงสัย ข้าเกรงว่าศัตรูอาจจะยังคงซุ่มโจมตีอยู่ นั่นก็จริง พวกเราต้องระมัดระวัง หากหลิวเซี่ยยังไม่กลับมาภายในเที่ยงวัน พวกเราออกไปตามหาเธอกันเถอะ หลิวเซี่ย ทำไมเจ้าถึงกลับมาช้าขนาดนี้ หลิวเซี่ยใครกันแน่ที่ทำร้ายเจ้าจนเป็นแบบนี้ ตี้เทียน เขาเข้าสู่ขอบเขตเซียนธรณีแล้ว ตี้เทียน ตี้เทียน เพลงดับมายาทุลีแดงหลังจากที่ข้าก้าวเข้าสู่ขอบเขตเซียนธรณีข้าก็ได้คำพีร์มหาศกยินยาประสานไฟดินมาและเพลงดับแขนเสื้อแดนฝนพรำยามสนธยาแต่เพลงดับสองกระบวนท่าที่บรรพบุรุษสปีดเคยใช้เพลงดับมายาทุลีแดงจนข้าทรงเอาใส่ข้ายังไม่เคยค้นพบไปนำยินตู้กลับมาใช่
อาการบาดเจ็บสาหัสมาก นางคงไม่สามารถต่อสู้ได้พักใหญ่ ข้าจะไปคิดหาวิธีแก้ไข อินโดเจ้ากำลังขอความช่วยเหลือจากชายชราผู้นี้อยู่หรือ ท่านเจ้าหอท่านมีวิธีแก้ไขหรือไม่ แน่นอนข้าผู้เป็นเจ้าสำนักเจดีย์มีทางออกอย่าฟื้นฟูหลังจากที่นางกินยานี้ข้ารับประกันว่าเด็กสาวคนนั้นจะเต็มไปด้วยความกระปรี้กระเปร่าและพลังชีวิต รีบบอกข้ามาเร็วเข้า ท่านเจ้าหอทำไมเรื่องนี้ถึงส่งผลกระทบต่อข้าโดยตรงเล่า ข้าลืมไปไม่ว่าข้าจะให้ยาชนิดใดแก่เจ้ามันจะต้องเข้าสู่ร่างกายของเจ้าโดยตรง เจ้าคนแก่ขี้โกง ข้าแก่แล้วข้าขออภัยจริงๆขออภัย อินตู้เจ้าคิดหาวิธีแก้ปัญหาได้หรือยัง เพียงความคิดเดียวเกิดขึ้นสวรรค์และโลกก็เปลี่ยนไป อินตู้เจ้าได้ก้าวหน้าสู่ขอบเขตเซียนปฐพีแล้ว ข้ารู้สึกว่าร่างกายของข้าเต็มไปด้วยพลังปราณ ข้ากำลังจะระเบิดแล้ว ตอนนี้ตราบใดที่เจ้าลงมือ เจ้าจะต้องมีพลังของขอบเขตเซียนปฐพีอย่างแน่นอน ใช่ เช่นนั้นท่านต้องระมัดระวัง เงาพิฆาตไม่ใช่คู่ต่อสู้ที่รับมือได้ง่าย เงาพิฆาตผู้บัญชาการองครักษ์ชุดดำ เมื่อข้าอยู่ในสำนักเซียน ข้าเคยได้ยินชื่อเสียงอันยิ่งใหญ่ของเขามาแล้ว นี่คือมือสังหารที่หาใครเทียบไม่ได้ เงาพิฆาตเคยเก็บตัวเงียบมากเมื่อครั้งที่เขาอยู่ในเผ่ามารแต่ความสามารถในการจัดการภารกิจของเขานั้นแข็งแกร่งอย่างยิ่ง เจ้ามันคนก่อนพึ่งพาเขาอย่างมาก เขาเคยพยายามลอบสังหารเจ้าสำนักเซียนของเรา แม้ว่าเขาจะล้มเหลวแต่เขาก็สามารถหลบหนีไปได้ เจ้าต้องรู้ว่าเจ้าสำนักเซียนของเราเป็นผู้เชี่ยวชาญขอบเขตเซียนแท้ เขาเชี่ยวชาญในการหลบหนี เขาเชี่ยวชาญในการลอบสังหาร คู่ต่อสู้เช่นนี้ที่ซ่อนตัวอยู่ในความมืดและต่อต้านพวกเรา ทำให้พวกเรายากที่จะพักผ่อนหรือกินได้อย่างสงบสุขจริง ประเด็นสำคัญคือ จังหวะที่เขาเลือกนั้นสมบูรณ์แบบเกินไป ๆ ปรมาจารย์ที่หาตัวจับยากเช่นนี้ หากเขาโจมตีพลาดเขาสามารถหนีไปได้ไกลนับพันลี้ แต่หากพวกเราไม่สามารถโค่นเขาลงได้ในการโจมตีครั้งเดียว พวกเราก็จะถูกกวาดล้างจนหมดสิ้น The film was translated พวกเราต้องเปลี่ยนจากฝ่ายตั้งรับ and narrated by M Media เป็นฝ่ายรุก สองออราแห่งขอบเขตเซียนปฐพีหนึ่งคือกองรู้จริงโฮมนักวิญญาณแห่งสำนักเซียนอีกหนึ่งน่าประหลาดใจที่เป็นของยิงโตยิงตัวทะลงสู่ขอบเขตเซียนปฐพีแล้วอย่าแล้วพวกเราต้องใช้ประโยชน์จากอาการบาดเจ็บสาหัสของลูเซียและกำจัดพวกเขามิฉะนั้นมีเพียงท่านที่เทียนเท่านั้นที่จะรับมือได้ นั่นผิดแล้ว ตอนนี้หลิวเซี่ยบาดเจ็บอยู่ ข้าจะไปพบเขาเอง ช่างเป็นวิชาเคลื่อนไหวที่รวดเร็วอะไรเช่นนี้ ข้าสังเกตว่าออร่ารอบตัวเขานั้นลึกล้ำอย่างเหลือเชื่อ โดยเฉพาะการเคลื่อนไหวที่แวบสุดท้ายนั้น วิชาเคลื่อนไหวของเขาว่องไวเป็นพิเศษ ด้วยความเร่งรีบ ข้าไม่มั่นใจว่าจะตามเขาได้ทัน เงาพิฆาตคือผู้บัญชาการองครักษ์ชุดดำ วิชาเงาที่เขาฝึกฝน มีพลังศักดิ์สิทธิ์ในการทำให้เงาลึกซึ้งขึ้น เทคนิคการเคลื่อนไหวของเขารวดเร็วอย่างยิ่ง ดังนั้นพวกเราต้องหาวิธีดักจับเขา มิฉะนั้นหากเขาต้องการวิ่งหนี พวกเรา3 คนก็ไม่มีใครหยุดเขาได้ ข้ารอเจ้ามานานแล้ว เราฆ่าด้วยแค่พวกเจ้า2 คนที่เป็นดุนเหนียวเท่านั้นหรือเจ้าหญิงปีศาจที่บาดเจ็บสาหัส
รู้จริงคงน่าเสียดายที่เจ้ายังคงเป็นนักบุญหญิงแห่งสำนักเซียนคิดตกลุ่มพรางกลยุทธ์ล่อเสือออกจากทางของเรา ไร้สาระมากเกินไปแล้ว เจ้าคิดว่าด้วยกลอุบายเล็กน้อยของเจ้าพวกนั้น จะสามารถทำร้ายหลิวเซี่ยได้งั้นหรือ ทำไมจะไม่ได้ลูเซียในตอนนี้นางจะทำอะไรได้อีก อินตู้ในตอนนี้เจ้าอย่าถูกคำพูดของเงาพิฆาตยั่วยุเป็นอันขาดเขากำลังพยายามทุกวิถีทางเพื่อยั่วยุพวกเราเขาจะต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่พึ่งพาได้ รู้จริงคงนักบุญหญิงแห่งสำนักเซียนดูเหมือนว่าตอนนี้ไม่ต่างอะไรจากพวกนักแสดงเหล่านั้นนางยังสนุกกับความรักระหว่างชายหญิงด้วยหรือ เจ้าไม่ได้นำจานความลับสวรรค์มาด้วย ล้มเหลวอย่างไรก็ตามข้าก็ยังสามารถฆ่าพวกเจ้าทั้งหมดได้เจ้ากล้าลงมือเชียวห The รือ film was เจ้าไม่ได้นำจานความลับสวรรค์มาด้วย translated and narrated ข้านำมา by ด้วย M Media. จะรับสวรรค์ไปอยู่ในมือเจ้าได้อย่างไร เช่นนั้นพวกเราต้องขอบคุณเจ้าอย่างยิ่ง เจ้าลืมไปแล้วหรือว่าผู้อาวุโสเฟิงเย่สิ้นชีพด้วยน้ำมือของใคร เป็นไปไม่ได้หากพวกเจ้าสองคนใช้จ่ารับสวรรค์แล้วข้าจะไม่รู้ได้อย่างไร เนาพิฆาต เจ้าลืมข้าไปแล้วหรือ ลูเซีย เจ้าดูถูกข้ามากถึงเพียงนี้เชียวหรือ เจ้าตกลงทางแล้ว ดังนั้นจงวางใจและไปตามทางของเจ้าเถิด เจ้าต้องการฆ่าข้าหรือเจ้ามีคุณสมบัติพอหรือ ราชาแห่งนักฆ่าตายจากการถูกล้อมโจมตี ก็ถือว่าเป็นการตายที่สมเกียรติแล้ว เรียนท่านผู้อาวุโสสูงสุดคงวิญญาณของเนาพิฆาตดับลงแล้วท่านว่าอย่างไรนะตะเกียงวิญญาณของเนาแทงดับลงแล้วเขาสิ้นชีพแล้วผู้พิทักษ์ขอบเขตเจ้าพลาดที่จะหยุดข้าหรือดีเทียนกลับไปศาสตร์ผู้ที่อยู่ในขอบเขตสิ้นแท้ถูกห้ามไม่ให้เข้าสู่โลกมนุษย์นี่คือกฎที่ผู้พิทักษ์ขอบเขตกำหนดไว้เช่นนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าเจ้ามีความแข็งแกร่งพอที่จะรักษากฎนี้ไว้ได้หรือไม่มีคนปะทะกับผู้เฝ้าขอบเขต ต้องเป็นตี้เทียนแน่ ข้าสัมผัสได้ถึงออร่าที่นี่ มันต้องเป็นคัมภีร์มหาโศกเศร้าประสานฟ้าดินอย่างแน่นอน ตี้เทียนรู้เคล็ดวิชาบำเพ็ญนี้ได้อย่างไร ไม่มีผิดพลาด มันคือการประสานฟ้าดินจริงๆ ออร่าของคัมภีร์มหาโศกเศร้าหยินหยาง ยิ่งไปกว่านั้นมันลึกล้ำอย่างเหลือเชื่อ ต้องได้รับการฝึกฝนมาเป็น100 ปี หากเป็นเช่นนั้นจริง แผนการของผู้อาวุโสสูงสุดเผ่ามารผู้นี้ ช่างอย่างถึงได้ยากยิ่งนัก ดูเหมือนว่าความทะเยอทะยานของตี้เทียน ย่อมไม่จำกัดอยู่แค่ตำแหน่งเจ้าเผ่ามารเท่านั้น พลังของผู้พิทักษ์ขอบเขตสมควรแล้วจริงๆอย่างไรก็ตามพวกเจ้าผู้พิทักษ์ขอบเขตเขายังไม่สามารถเปลี่ยนแปลงความจริงที่ว่าพวกเจ้าเป็นเพียงสุนัขเฝ้าบ้านได้ข้าจะไปแล้ว ผู้อาวุโสเหอท่านบาดเจ็บ อย่าสร้างความวุ่นวายช่วยพาข้ากลับไป จบแล้ว ในที่สุดตี้เทียนก็ถูกสกัดกั้นนอกโลกมนุษย์ เมื่อพิจารณาจากการต่อสู้ทั้งหมด ตี้เทียนได้กดดัน ผู้อาวุโสเหอจางผู้เฝ้าขอบเขต เหอจางแทบจะไม่มี The พลัง film เหลื was อพอที่จะโต้ตอบได้เลย translated and ตี้เทียนไม่ได้ narrated by เพิ่ง M จะ Media. บรรลุขอบเขตเซียนแท้เมื่อไม่นานมานี้อย่างแน่นอน เมื่อตอนที่เขาต่อสู้ เขาใช้คาถาต่างๆ ได้อย่างง่ายดาย เขาจะต้องเชี่ยวชาญในขอบเขตเซียน แท้เป็นอย่างยิ่ง ถึงกับกล่าวได้ว่า เขาเข้าใจขอบเขตเซียนแท้ เหนือกว่าใครทั้งหมด การที่ผู้เฝ้าขอบเขตสามารถสกัดกั้นตี้เทียนได้ในครั้งนี้ ก็ถือเป็นความสำเร็จที่น่าทึ่งแล้ว ความรู้สึกที่ตี้เทียนมอบให้ข้าเหนือกว่าเจ้าสำนักเซียนไปแล้ว
ตี้เทียนแข็งแกร่งถึงเพียงนี้ แต่เขากลับซ่อนเล่นมาโดยตลอด ตกลงแล้ว เขากำลังวางแผนอะไรกันแน่ ไม่ว่าเขากำลังวางแผนอะไรอยู่ก็ตาม มันเป็นผลเสียอย่างยิ่งต่อพวกเรา นับตั้งแต่อินตู้ได้รับเจดีย์วิญญาณศักดิ์สิทธิ์ตี้เทียนก็ส่งคนมาอย่างต่อเนื่อง พยายามยึดเจดีย์วิญญาณศักดิ์สิทธิ์เป้าหมายสูงสุดของตี้เทียนคือ การได้เจดีย์วิญญาณศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในตัวอินตู้ใช่หรือไม่ แม้ว่าเจดีย์จิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์จะเป็นวัตถุศักดิ์สิทธิ์ของเผ่ามารแต่ก็ไม่มีใครสามารถครอบครองมันได้มาเป็นเวลาหลายพันปี ความหมายเชิงสัญลักษณ์ของมันมีน้ำหนักมากกว่าความสำคัญในทางปฏิบัติ แม้ว่าตี้เทียนจะมีโอกาสเข้าถึงเจดีย์จิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์แต่ทว่า เวลาก็มีจำกัด หากเขาเพียงแค่พยายามเข้าถึงเจดีย์จิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ภายใน100 ปี เขาคงทำสำเร็จไปนานแล้ว พลังปราณ เศษเสี้ยวของสวรรค์และปฐพีขีดจำกัดสูงสุดที่มันสามารถรองรับได้คือขอบเขตเสี้ยนแท้แห่งพิภพข้าได้ค้นหาทุกร่องรอยของบรรพบุรุษสปีดแล้ว และรู้สึกราวกับว่า เขาไม่ได้เป็นของโลกนี้ พลังปราณเทพบุตรผู้พิทักษ์ของผู้เฝ้าขอบเขต การมาถึงอย่างกระทันหันของท่าน มีเหตุผลอันใด ผู้อาวุโสผู้พิทักษ์บาดเจ็บสาหัสท่านผู้อาวุโสสูงสุดส่งข้ามาที่นี่เพื่อมอบข้อมูลหลายอย่างแก่ท่าน ผู้อาวุโสผู้พิทักษ์ขอบเขตเหอจาง ได้รับบาดเจ็บสาหัส ตี้เทียนแข็งแกร่งอย่างน่าประหลาดใจ แข็งแกร่งยิ่งกว่าที่ท่านจินตนาการไว้เสียอีกยิ่งไปกว่านั้น ผู้อาวุโสเฮอร์ชันกล่าวว่า ผู้เดียวที่มีโอกาสเอาชนะตี้เทียนได้คืออินโต ผม ใช่ แม้ว่าข้าจะมั่นใจในตัวเองมาโดยตลอด แต่ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น เพราะท่านคือผู้ถูกเลือกจากสวรรค์ตัวเอกแห่งยุคสมัย เจ้าหมายความว่าอย่างไร ท่านในเศษเสี้ยวของสวรรค์และโลกในทุกยุคสมัยจะมีคนหนึ่งถือกำเนิดขึ้นมา ผู้ถูกเลือกจากสวรรค์ตัวเอกแห่งยุคสมัย ท่านคือผู้ถูกเลือกจากสวรรค์ตัวเอกแห่งยุคสมัย ถ้าเช่นนั้นตามที่ท่านกล่าว ตัวเอกของยุคก่อนคือบรรพบุรุษมารเมื่อหลายพันปีก่อนหรือ ไม่ใช่ เป็นเรื่องของสำนักเซียนของท่าน เจ้าสำนักรุ่นที่ 14เต้าเซินเฟิง เป็นไปได้อย่างไร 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 เมลมและเมฆรวมตัวกันผู้ถือเคราะห์อนาถแห่งสวรรค์ก็จะถูกกำเนิดขึ้นจากโชคชะตาพวกเขาคือตัวเอกแห่งยุคสมัยตามข่าวลือบรรพบุรุษสปีได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าข้ายินดูเหนืออนาถแห่งสวรรค์ เหตุใดเต๋าซานเฟิง จึงเป็นตัวเอกแห่งยุคในยุคนั้น ไม่ว่าจะประเมินอย่างไรก็ตาม บรรพบุรุษมารยังคง ดูเหมือนตัวเอกแห่งยุคมากกว่ามิใช่หรือ ถูกต้องแล้ว บรรพบุรุษสปีดในเวลานั้นไร้เทียมทานในโลกล่า ไม่ว่าเจ้าจะพูดถึงเต๋าซานเฟิงอย่างไรก็ตาม เขาควรจะถูกบดบัง ด้วยรัศมีของบรรพบุรุษสมานใช่หรือไม่ เนื่องจากบรรพบุรุษสปีไม่ได้มาจากโลกนี้ ท่านหมายความว่าอย่างไร ท่านหมายความว่าอย่างไร เมื่อบรรพบุรุษสปีกำลังต่อสู้กับศัตรูที่ทรงพลังในระหว่างการต่อสู้ด้วยการรวมพลังของทั้งสองฝ่ายพวกเขาได้ทำลายมิติอวกาศและบังเอิญตกลงไปในอาณาจักรนี้ เป็นไปได้อย่างไร นี่มันช่างเหลือเชื่อเกินไปแล้วใช่หรือไม่ ไม่น่าแปลกใจเลย บรรพบุรุษมารทรงพลังอย่างเหลือเชื่อ ในขณะที่พระองค์ปรากฏตัว พระองค์ไม่เคยมีร่องรอยของความอ่อนแอใด ถ้าเช่นนั้นเหตุใดบรรพบุรุษมารจึงไม่ กลับไป เหตุใดจึงยืนกรานที่จะอยู่ในดินแดนแห่งนี้นำพาเผ่ามารทำสงครามกับสำนักเซียน และถึงกับทำให้ตนเองล่มสลาย เพราะในเวลานั้นเขาไม่สามารถกลับไปได้ กลับไปไม่ได้หรือทำไม บรรพบุรุษสปีทำลายมิติอวกาศได้เพียงเท่านั้นด้วยการรวมพลังของคนสองคนและตกลงมาในอาณาจักรนี้ ยิ่งไปกว่านั้น ผู้ที่ตกลงมาในอาณาจักรนี้ เป็นเพียงบรรพบุรุษสปีเพียงผู้เดียวดังนั้นเขาจึงไม่สามารถกลับไปได้ เพราะเขากลับไปไม่ได้ เขาจึงรวมเผ่ามารให้เป็นหนึ่ง และเกือบทำลายสำนักเซียนจนหมดสิ้น ท่านอัสกล่าวได้ว่า บรรพบุรุษมารช่างมีจิตวิญญาณที่ยิ่งใหญ่ สุนัขโฟบอนบรรพบุรุษสปีเคยบุกเข้าไปในประตูภูเขาหลักของผู้พิทักษ์ขอบเขตที่ลำพังและครั้งหนึ่งเคยกล่าวถึงผู้พิทักษ์ขอบเขต ในฐานะสุนัขเฝ้าบ้าน บรรพบุรุษมารเรียกพวกท่านเช่นนั้นหรือ ใช่ ๆ เหตุใดบรรพบุรุษมารจึงตัดเช่นนั้น เพราะในอาณาจักรนี้ มีมิติอวกาศแห่งหนึ่งเช่นเท่ากับที่ไม่รู้จักมิติอวกาศพวกเราผู้พิทักษ์ขอบเขตเพื่อรักษาความสมดุลได้ผนึกพื้นที่นั้นไว้ นั่นไม่ถือว่าสูงส่งนักหรือ เช่นนั้นแล้วเหตุใดเขาจึงยังประเมินพวกท่านว่าเป็นสุนัขเฝ้าบ้าน เพราะบรรพบุรุษสปีคิดในเวลานั้นว่าพื้นที่นั้นคือบ้านเกิดของเขา และเขาได้บุกรุกเข้าไป หลังจากตระหนักว่าไม่ใช่ บรรพบุรุษสปีเชื่อว่าผู้พิทักษ์ขอบเขตได้บีบคอศักยภาพของมิติอวกาศนั้นเหมือนกับสุนัขเฝ้าบ้านที่ดุร้ายที่ปฏิเสธทุกสิ่งการมีอยู่ที่ไม่รู้จัก
เป็นเรื่องยากที่จะตัดสิน บรรพบุรุษมันทรงพลังมากพอ และมีความมั่นใจเพียงพอ ที่จะเข้าใกล้สิ่งที่ไม่รู้จัก อย่างไรก็ตามขอบเขตของเรา ยังไม่แข็งแกร่งพอ เมื่อเราไม่แน่ใจว่าอีกฝ่ายหนึ่งเป็นมิตรหรือศัตรู การรักษาเสถียรภาพ และการหลีกเลี่ยงการติดต่อคือแนวทางที่ดีที่สุด ในเมื่อท่านคือผู้ที่ถูกกำเนิดขึ้น เพื่อตอบสนองความต้องการของยุคสมัย ผู้ถูกเลือกจากสวรรค์ตัวเอกแห่งยุคสมัย หากท่านต้องการเอาชนะตี้เทียน มีเพียงท่านเท่านั้น เมื่อท่านกล่าวเช่นนั้น ข้ารู้สึกถึงแรงกดดันอย่างมากจริง ข้าได้ส่งมอบแสงของข้าแล้ว เช่นนั้นข้าขอตัวลาไปก่อน ๆ เมื่อพิจารณาจากระดับการบ่มเพาะของตี้เทียน ตอนนี้พวกเรากำลังปะทะกับเขา พวกเราไม่มีโอกาสชนะอย่างแน่นอน ใช่ ตี้เทียนถือได้ว่า อยู่ในจุดสูงสุดของขอบเขตเซียนแท้ ภายในขอบเขตเดียวกัน เขาอาจถูกเรียกว่าไร้เทียมทาน อย่างไรก็ตามเพียงแค่จากการปะทะกับผู้อาวุโสเหอจางแห่งผู้พิทักษ์ขอบเขต ในการเผชิญหน้าครั้งแรกของพวกเขาเหอจางถูกทิ้งไว้ บาดเจ็บสาหัส ตี้เทียนผู้นี้ไม่ใช่แค่ผู้มีพรสวรรค์ธรรมดาที่มีเพียงขอบเขตพลัง เป็นเช่นนั้นจริงๆ ดังนั้นสิ่งที่เราต้องการอย่างเร่งด่วนในตอนนี้ คือการเพิ่มพูนความแข็งแกร่งของตนเอง อย่างน้อยที่สุดเราต้องไปถึงระดับเดียวกันกับตี้เทียน มิฉะนั้นพวกเราก็ไม่ต่างอะไรกับการหาที่ตาย เรียนท่านผู้อาวุโสสูงสุดมีข่าวมาถึงแล้วจากภายในหน่วยองครักษ์ชุดดำเฮอจางแห่งผู้พิทักษ์ขอบเขตได้รับบาดเจ็บสาหัสจงกระจายข่าวออกไปภายนอกโลกมีว่าข้าจะลงมายันโลกมนุษย์ในอีก3 วันสังหารเจ้าของเจดีย์วิญญาณศักดิ์สิทธิ์ยินโตและทวงคืนวัตถุศาสตร์ของตระกูลท่าหากใครกล้าขัดขวางข้าสังหารขอรับ อาหวา ท่านมาที่นี่ทำไม คุณหนูโปรดตามข้ามา ตามข้ากลับไปยังสำนักเซียน แต่มีเรื่องเร่งด่วนเกิดขึ้นในสำนักเซียนหรือ คุณหนูมีข่าวมาจากโลกภายนอก ผู้อาวุโสเหอจางแห่งผู้พิทักษ์อาณาเขต หลังจากต่อสู้กับตี้เทียน ได้รับบาดเจ็บสาหัส ยิ่งไปกว่านั้นตี้เทียนยังได้ปล่อยสาร ระบุว่านับจากนี้ไปอีก3 วัน เขาจะลงมายังแดนมนุษย์ สังหารเจ้าของเจดีย์วิญญาณศักดิ์สิทธิ์อินตู้และทวงคืนเจดีย์วิญญาณศักดิ์สิทธิ์ อาหวา ข้าจะไม่กลับไปกับท่านตอนนี้อย่างเด็ดขาด จิงหง เจ้ากับท่านนาฮาวาควรกลับไปก่อน หลิวเซีย เจ้าก็ควรจากไปเช่นกัน หยินตู้จิงหงและข้าได้อยู่เคียงข้างท่านมานานแล้ว พวกเราปรารถนาที่จะอยู่เคียงข้างท่านต่อไปอีกนานในอนาคต บัดนี้ ท่านต้องการให้พวกเราจากไป นี่เท่ากับเป็นการทำร้ายจิตใจของพวกเรา ข้ารู้ถึงความตั้งใจของพวกเจ้าทั้งสอง แต่ครั้งนี้มันแตกต่างจากครั้งก่อนๆทั้งหมด ข้าไม่ต้องการอย่างเด็ดขาดให้พวกเจ้าทั้ง2 คนต้องได้รับอันตราย ท่านกำลังปฏิบัติต่อจิงหงและข้าเหมือนสตรีอ่อนแอที่ทำได้แค่ร้องให้หรือ ท่านควรรู้ว่า เมื่อครั้งก่อนจิงหงและข้าได้ปกป้องท่านร่วมกัน อินตู้เลิกพยายามโน้มน้าวข้าได้แล้ว ข้าจะไม่ในเวลานี้ทอดทิ้งเจ้า และกลับไปสำนักเซียน คุณหนู ระดับการบ่มเพาะของตี้เทียน แม้จะเป็นระดับเซียนแท้ ก็ถือเป็นจุดสูงสุดอย่างแท้จริง ท่านมีระดับการบ่มเพาะเพียงแค่เซียนปวดผีเท่านั้น เพียงแค่นิ้วก้อยเดียวของตี้เทียน ก็เพียงพอที่จะบดขยี้พวกท่านทั้งหมดให้ตายได้ คุณหนู นี่เท่ากับว่า หาเรื่องใส่ตัว อาหวา ท่านไม่จำเป็นต้องพูดอะไรอีกแล้ว คุณหนู ท่านควรจะไปได้แล้ว ท่านเสียใจหรือ ข้าไม่เคยเสียใจกับสิ่งใด องยิงลูเซียไม่มีทางถอยนั่นเป็นสิ่งที่เข้าใจได้นักบอลยิงรูชิงหงแห่งสำนักเซียนเขตใดเจ้าถึงยังไม่จับไปเช่นกันสิ่งที่เรียกว่าความรักนี้สร้างความเสียหายยังแก่รู้จริง ทำไมท่านยังไม่พักผ่อนอีก พลังกดดันของตี้เทียนนั้นแข็งแกร่งเกินไป จิตใจของข้าไม่สงบ ยิ่งเป็นช่วงเวลาที่วิกฤต พวกเรายิ่งไม่ควรตื่นตระหนก สงบจิตใจและจิตวิญญาณของเจ้า มีเพียงวิธีนี้เท่านั้นที่เราจะหาทางแก้ไขสถานการณ์ได้ แต่ครั้งนี้ตี้เทียนยังเปิดเผยและอุกอาจใช้พลังอำนาจบริสุทธิ์เพื่อกดข่มผู้อื่น เรื่องที่เรียบง่ายเท่าไหร่ ก็ยิ่งจัดการได้ยากเท่านั้น ท่านกับตี้เทียน ต่างก็ฝึกฝนคัมภีร์มหาโศกยินอย่างผสานฟ้าดิน เช่นนั้น ท่านสามารถค้นหาจุดอ่อนของวิชาฝึกฝนนี้ได้หรือไม่ บรรพบุรุษมารเป็นมหาจอมบงการแห่งยุคสมัยของเขาคัมภีร์มหาคัมภีร์หยินอย่างผสานฟ้า ดินแห่งความโศกเศร้า อาจเรียกได้ว่าสมบูรณ์แบบการพยายามหาข้อบกพร่องในตัวเทคนิคการบ่มเพาะเองนั้น มันควรจะเป็นไปได้ยากมาก แล้วบรรพบุรุษสปีดตายได้อย่างไร ในฉากที่ท่านเจ้าหอคอยแสดงให้ข้าเห็น ผู้คนหลายสิบคนจากแดนเซียนแท้จริง ร่วมกันปิดล้อมบรรพบุรุษมารจึงสามารถสังหารเขาได้สำเร็จ พวกเขาไม่ได้เอาชีวิตบรรพบุรุษสปีดไป แต่เขากลับหายตัวไป เขาสลายไปหรือ ใช่ เขาหายตัวไปเฉยๆแบบนั้น ไม่มีใครเห็นร่างกายของบรรพบุรุษสปีศาจจะลายไป และไม่มีใครเห็นศพของบรรพบุรุษสปีดในสนามรบเมื่อตอนนั้นลูกทีนข้าเท่านั้นพร้อมกับดาบแขนแสดงสายฝนยามสันติยา ถ้าเป็นเช่นนั้นบรรพบุรุษมารอาจจะยังไม่ตาย ถ้าไม่รู้ ท่านเจ้าหอคอยเพิ่งบอกข้าว่าบรรพบุรุษมารหายตัวไป ไม่ใช่ว่าเขาสิ้นชีพ หายไปแล้ว หายสาบสูญไป นั่นหมายความว่า
บรรพบุรุษปีศาจอาจยังมีชีวิตอยู่ ข้าก็ไม่รู้เช่นกัน ดูเหมือนว่าการพยายามหาทางจากเหตุการณ์การสิ้นชีพของบรรพบุรุษสปีดเพื่อรับมือกับตี้เทียน ก็คงเป็นไปได้ยาก ยินโตนี่คือสิ่งที่ข้าต้องการอย่างแท้จริง ทีละก้าวเพื่อปลูกฝังความตัวในตัวเจ้า เพื่อให้ในทุกช่วงเวลาต่อจากนี้ เจ้าใช้ชีวิตอยู่ด้วยความหวาดกลัวแต่ไร้พลังที่จะดิ้นรนเจ้าทำได้เพียงเฝ้ามองอย่างช่วยไม่ได้ท่านผู้อาวุโสสูงสุดมีบัญชาองค์หญิงลูเซียหากท่านยินยอมที่จะยอมจำนนพวกเราสามารถรับประกันความปลอดภัยของท่านได้ กลับไปแล้วบอกตี้เทียน ว่าอย่ามัวแต่ฟันเฟือง อินโตหากท่านสมมอบเจดีย์วิญญาณศักดิ์สิทธิ์โดยสมัครใจท่านผู้อาวุโสสูงสุดสามารถรับประกันได้ว่ารูจิงหงและลูเซียจะไม่ได้รับอันตรายใดๆเลย กลอุบายเล็กน้อยของท่านในการสร้างความแตกแยก มันจะทำให้พวกเรากลายเป็นตัวตลกเท่านั้น รูจิงหงหากท่านถอยกลับไปตอนนี้ท่านผู้อาวุโสสูงสุดสามารถให้คำมั่นได้ว่าเป็นเวลา1,000 ปีจะไม่ทำสงครามกับสำนักเซียน ให้ตี้เทียนไปหาเจ้าสำนักเซียน และพูดคำเหล่านี้ ตี้เทียนผู้นี้ ช่างน่ารังเกียจอย่างแท้จริง เมื่อเรื่องมาถึงขั้นนี้แล้ว เขายังคงคิดที่จะสร้างความแตกแยกระหว่างพวกเรา ตอนนี้เขากำลังรบกวนจิตใจของเรา ขัดขวางไม่ให้เราบำเพ็ญเพียรได้อย่างสงบ ไม่ต้องพูดถึงการทะลวงผ่าน ด้วยวิธีการอันชาญฉลาดของเขา ดูเหมือนว่าความเข้าใจในธรรมชาติของมนุษย์ของตี้เทียนก็ค่อนข้างเพียงพอเช่นกัน อะไรนะ ตี้เทียนได้ออกจากฐานทัพของเผ่ามารไปแล้วทำไมเขาถึงเร็วขนาดนี้ ไม่ใช่ว่าควรจะใช้เวลา3 วันหรือวันนี้เพิ่งจะวันที่ 2 เท่านั้น ตี้เทียนเคลื่อนไหวสามารถเข้าไปที่ประตูสำนักเซียนก่อน เจ้าสำนักเซียนถูกบีบให้ต่อสู้กับเขาระหว่างการต่อสู้สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรงและลงกับเมฆาก็พลุนพล่านมันเพียงเวลาเพียงชั่วทูเซนสันเท่านั้นแล้วก็กลับสู่ความสงบในที่สุดสำนักเซียนก็ประกาศปิดประตูสำนักเป็นเวลา1 ปี เจ้าสำนักเซียนแท้จริงแล้วพ่ายแพ้ภายในช่วงเวลาสั้นๆเพียงทูบดอกเดียว ความแข็งแกร่งของตี้เทียนนั้นยังไม่ถึง อาการบาดเจ็บของเจ้ายังไม่หาย แต่เจ้ายังกล้าออกมาขัดขวางตี้เทียนระยะเวลา3 วันยังมาไม่ถึงข้ารู้ข้าเพียงต้องการเดินไปทีละก้าวสู่ลาเล็กๆแห่งนั้นเพื่อให้ผู้คนในลาเล็กๆแห่งนั้นดูความหวาดกลัวในหัวใจของพวกเขาค่อยๆไต่ไปอยังช้าๆตี้เทียนท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญขอบเขตเซียนแท้โลกทางโลกนี้เต็มไปด้วยมนุษย์ปุถุชนพวกเขาไม่อาจทนทานได้แม้แต่ร่องรอยของออร่าของท่านท่านต้องการที่จะไม่สนใจชีวิตของมนุษย์ปุถุนับล้านเหล่านี้จริงๆหรือนี่คือชีวิตหรือมนุษย์โลกสำหรับข้าแล้วเขาเหมือนหมดข้าจะไม่ต้องใจสังหารพวกเขาหากแต่ว่าพวกเขาไม่ขวางทางของข้าเฮ้ยจำเจ้าควรจะไปข้ามเวลาเล็กๆแห่งนั้นและโน้ม The น้าวคน film ทั้ง was สองนั้น translated and ให้ออกมาและ narrated ยอม by รับความ M ตายของพวก Media. เขาดีเทียนหยุดเถอะท่านควรรู้ว่าอินโดเป็นผู้ที่ครองมาจากสวรรค์เป็นตัวเอกของยุคนี้เขาจะไม่ล้มลงไม่ง่ายตัวเอกแห่งยุคสมัยบุคคลที่สวรรค์ลืมสังหารหรือข้าดีเทียนยืนอยู่เหนืออำนาจแห่งสวรรค์ข้าจะทำให้พวกเขาเดินออกจากลาเล็กๆและป้องกันไม่ให้ท่านต่อสู้กันในโลกทั้งโลกข้าจะให้พวกเขาทำเลือดในการลืบสถานที่ฝังศพด้วยตนเองในวันพรุ่งนี้ตอนเที่ยงข้าจะไปถึงที่นั่นตรงเวลาดีรัศมีของตัวเองผู้ที่สวรรค์เลือกสรรข้าดีเทียนจะต้องก้าวข้ามตัวเอง ท่านผู้อาวุโสเหอจาง ข้าเกรงว่าพวกท่านทั้งหมดไม่อาจอยู่ในโลกมนุษย์ได้ดีเทียนกำลังกดดันอย่างหนักทีละก้าวหากท่านไม่ยอมออกจากโลกมนุษย์เขาจะในโลกมนุษย์นี้
ลงมือโดยตรงเมื่อถึงตอนนั้นมนุษย์ปุถุชนในโลกมนุษย์จะได้รับความสูญเสียมากมายนับไม่ถ้วน ตี้เทียนกำลังใช้โลกมนุษย์ เพื่อข่มขู่พวกเรา ท่านผู้อาวุโสเหอจางโปรดวางใจตัวข้าเองเกิดในโลกมนุษย์ข้าจะไม่ยอมให้ที่เทียนมากระทำการในโลกมนุษย์อย่างเด็ดขาด แต่ถ้าเราออกจากโลกมนุษย์ไป เราจะไปที่ไหนได้อีก ท่านผู้อาวุโสเหอจางท่านมีข้อเสนอแนะที่ดีหรือไม่ ดินแดนเก่าห้างเหลียงพรุ่งนี้เที่ยงคือกำหนดเส้นตายสุดท้ายที่ที่เทียนกำหนดไว้พรุ่งนี้เที่ยง The film was Din Dan Kao translated Halian. and narrated by M Media. ยินทุเลอีก2 คนกำลังหาที่ตายพรุ่งนี้ตอนเที่ยงข้าจะเอาหัวของพวกเขามาให้เรียนแน่นอนดีเทียนเหตุใดท่านจึงหมกมุ่นอยู่ในตอนสังหารอินทุไม้ขนาดนี้เป็นไปได้หรือไม่ว่าเพียงเพื่อจะได้วิญญาณศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นตามข่าวลือย้อนกลับไปเมื่อบรรพบุรุษปีใช้พลังทั้งหมดของตระกูลจนหมดสิ้นในการสร้างเจดีย์วิญญาณศักดิ์สิทธิ์ทำให้ตระกูลปีศาจต้องเผชิญกับความพิโรธของสวรรค์และความคุ้มเครือของมนุษย์บรรพบุรุษปีทุกตระกูลปีศาจทรยศและสิ้นชีพเจ้าคิดว่านี่มันช่างโง่เขลาเพียงใดท่านหมายความว่าอย่างไรเฮ้ยเจ้าเลิกแซงทำเป็นสับสนได้แล้วเมื่อครั้งที่ล้อมปราบบรรพบุรุษปีศาจในตอนนั้นพวกเจ้าผู้พิทักษ์ขอบเขตมีผู้เชี่ยวชาญขอบเขตเส้นทางหลายคนเข้าร่วมในการต่อสู้ดีเทียนเรื่องราวจากเมื่อหลายพันปีก่อนการตามล่าพวกเขาในตอนนี้มันไร้ความหมายดูสิ้นเชิงไร้ความหมายงั้นหรือแมลงฤดูร้อนไม่อาจพูดถึงน้ำแข็งได้เจดีย์วิญญาณศักดิ์สิทธิ์สำหรับตระกูลปีศาจแล้วเป็นเพียงสัญลักษณ์เท่านั้นหากข้าต้องการที่จะได้มันมาภายใน100 ปีนี้ข้าคงได้มันมานานแล้วถ้าเช่นนั้นเจ้ารู้หรือไม่ว่าทำไมข้าถึงต้องได้มันมาเดี๋ยวนี้ทำไมเจ้าบอกว่าบรรพบุรุษสปีดในตอนนั้นไร้เทียมทาไปทั่วโลกแล้วทำไมท่านถึงยำต้องทุ่มเทกำลังของเท่าทั้งหมดเพื่อสร้างเจดีย์วิญญาณศักดิ์สิทธิ์เป็นไปได้หรือไม่เพื่อเพิ่มพลังต่อสู้บรรพบุรุษสปีดเป็นคนแบบไหนกันเขาจะเป็นคนแบบนั้นได้อย่างไรที่คนอย่างเจ้ากับข้าจะคาดเดาได้ด้วยเหตุนี้บรรพบุรุษสปีดจึงกล่าวว่าพวกเจ้าผู้พิทักษ์ขอบเขตเป็นแค่สุนัขเฝ้าบ้านกลุ่มหนึ่งเท่านั้นที่ไม่กล้าแม้แต่จะคิดบางทีบรรพบุรุษสปีดอาจไม่ใช่คนของโลกนี้ท่านดูได้อย่างไรเพราะข้าควรหาเกือบจะทุกสิ่งเกี่ยวกับบรรพบุรุษสปีดแต่ก็ไม่เคยค้นพบเลยว่าท่านกลายเป็นผู้ทรงพลังทีมนี้ได้อย่างไรราวกับว่าท่านปรากฏตัวขึ้นมาจากความว่างเปล่าในขณะที่ท่านปรากฏตัวท่านก็ทรงพลังอย่างหาที่เปรียบมิได้แล้วดังนั้นเจ้าต้องการที่จะเป็นคนเช่นเดียวกับบรรพบุรุษสปีดหรือข้าไม่สามารถเป็นคนเช่นนั้นได้เพราะโลกนี้มีขีดจำกัดข้ามาถึงขีดจำกัดของโลกนี้แล้วสิ่งที่จำกัดข้าในตอนนี้ไม่ใช่ตัวข้าเองแต่เป็นสวรรค์นี้ต่างหาก The film was translated and เจ้าจำเป็นต้อง narrated by M Media. ค้นหาบ้านเกิดของบรรพบุรุษสปีดหรือท่านเจ้าหอคอย อันที่จริงมีบางสิ่งที่ข้าสงสัยเป็นพิเศษมาโดยตลอด มันคืออะไร บรรพบุรุษมารสร้างท่านขึ้นมา จุดประสงค์ของเขาคืออะไร ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน พูดถึงเรื่องนี้แล้ว จุดประสงค์ของบรรพบุรุษมารในการสร้างท่าน ควรจะเป็นเพื่อการต่อสู้ แต่ทำไมเมื่อข้าต่อสู้ในแต่ละครั้ง ท่านดูเหมือนจะสามารถมอบให้ข้าได้เพียง ความสามารถในการรักษาตัวเองเท่านั้น เจ้าเด็กน้อย เจ้ากำลังตั้งคำถามทิ้งความสามารถของข้าที่เกี่ยวกับเจ้าหรือ ไม่ ท่านเจ้าหอคอย ข้าไม่ได้สงสัยในตัวท่าน ข้าแค่รู้สึกว่าข้ายังไม่ได้ใช้ประโยชน์จากท่านอย่างเต็มที่ ถูกต้องแล้ว ข้าเรียกท่านเสมอว่า ท่านเจ้าหอคอย ชื่อเต็มของท่านคืออะไร ชื่ออย่างเป็นทางการของข้าหรือเจดีย์ทะลุโลก หอคอยทำลายโลกหรือ ไม่ควรจะเรียกว่าหอคอยวิญญาณศักดิ์สิทธิ์หรือ เจดีย์วิญญาณศักดิ์สิทธิ์คือสิ่งที่คนนอกเรียกข้าในขณะที่บรรพบุรุษสปีดสร้างข้าขึ้นมาและนำข้าออกมาเขาก็มอบชื่อให้ข้าที่เรียกว่าเจดีย์ทะลุโลก เช่นนั้นแล้วเหตุใดบรรพบุรุษมารจึงเรียกท่านเช่นนั้น เจดีย์ถล่มโลกหรือ
ตามชื่อที่บ่งบอกตราบใดที่เจ้าสามารถมอบพลังวิญญาณให้ข้าได้เพียงพอที่จะหลั่งไหลเข้าสู่ร่างของข้าก็สามารถช่วยให้เจ้าก้าวข้ามและทะยานขึ้นไปและพาเจ้าทะลวงไปยังอีกโลกหนึ่งได้อย่างอิสระท่องไป ทำไมท่านไม่บอกข้าเร็วกว่านี้ เกเจ้าทำข้าหรือเปล่าความสามารถของท่านทำเช่นนั้นได้จริงหรือ ใช่ผู้ที่บ่มเพาะพลังจนถึงขอบเขตเส้นค่าย่อมสามารถรับรู้ได้แล้วว่าโลกนี้ไม่แข็งแกร่งพอดังนั้นภายในโลกนี้ไม่ว่าจะบ่มเพาะพลังมากเพียงใดก็ไม่สามารถทะลวงผ่านขอบเขตเสียมแท้ไปได้และมันเกี่ยวอะไรกันกับการที่ต้องการจะฆ่ายินตูมันเกี่ยวอะไรกันเพราะว่ายินตูถูกเจดีย์วิญญาณศักดิ์สิทธิ์ให้ตื่นขึ้นข้าไม่เชื่อบรรพบุรุษปีสร้างเจดีย์วิญญาณศักดิ์สิทธิ์เพียงเพื่อให้มีเพิ่มอีกหนึ่งวัตถุศักดิ์ที่ไม่จำเป็นท่านสร้างเจดีย์วิญญาณศักดิ์สิทธิ์จะต้องเป็นเพื่อให้สามารถกลับไปยังบ้านเกิดของท่านได้น่าเสียดายที่เจดีย์วิญญาณศักดิ์สิทธิ์อยู่ในภาพปีศาจมานานนับพันปีไม่เคยถูกปลุกให้ตื่นขึ้นอย่างไรก็ตามมันกลับถูกปลุกให้ตื่นโดยยินตูถ้าเช่นนั้นเจดีย์วิญญาณศักดิ์สิทธิ์ในตอนนี้จะต้องสามารถช่วยข้าไปยังโลกของบรรพบุรุษปีได้แน่นอนเจ้าเป็นคนบ้าโดยแท้การเดินอยู่บนปลายทางเจ้าเห็นได้อยังชัดเจนว่ามีหนทางอยู่ข้างหน้าแต่เพราะข้อจำกัดเจ้าที่ไม่สามารถยกเท้าขึ้นได้ความรู้สึกนี้สามารถทำให้คนเป็นบ้าได้จริงๆบรรพบุรุษปีทำไมท่านถึงโยนเจดีย์วิญญาณศักดิ์สิทธิ์ The film Come on, was it looked me. translated and narrated by M. เป็นไปได้หรือ Media. ไม่ว่าท่านต้องการมอบให้โลกนี้ผู้คนที่ปรารถนาจะเข้าหน้าโอเค ท่านกล่าวว่าเจดีย์จิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ถูกเรียกว่าเจดีย์ทำลายโลก ถูกต้อง หน้าที่ของมันคือ การเปิดโลก ใช่ และยิ่งไปกว่านั้น โลกนั้นมีความเป็นไปได้สูงมาก คือบ้านเกิดของบรรพบุรุษสปี ข้าสงสัยว่าสิ่งที่ตี้เทียนต้องการอย่างแท้จริง คือการเข้าไปในดินแดนบ้านเกิดของบรรพบุรุษสปีด ทำไมท่านถึงกล่าวเช่นนั้น เจ้าสำนักรุ่นที่ 14 ของสำนักเซียนของข้าเต๋าซานเฟิงเคยกล่าวไว้ว่า เขารู้สึกว่าโลกนี้กักขังเขาไว้ ข้อจำกัดนั้นอยู่ที่ ไม่ใช่ที่ตนเอง แต่อยู่ที่ฟ้าดิน นี่เป็นเรื่องที่คาดไม่ถึงเลยจริง ตี้เทียนก็เป็นเช่นนี้ด้วยหรือ ด้วยพรสวรรค์ของตี้เทียน เขาควรจะบรรลุถึงขีดจำกัดของขอบเขตเซียนแท้ ๆ สิ่งที่จำกัดเขาอย่างแท้จริง คือโลกที่เขาอาศัยอยู่เพื่อดำรงอยู่ ช่างน่าขันอย่างแท้จริง เวลามาถึงแล้วเดบิลาสซังทุกเรื่องราวถึงเวลาสสางเรื่องราวกับตี้เทียนแล้ว และนำเรื่องนี้มาสู่จุดจบ The film was translated and narrated by M. Media. ข้าสงสัยว่าหลังจากการต่อสู้ครั้งนี้ สถานที่แห่งนี้จะยังคงอยู่หรือไม่ เจ้าคือผู้ถูกเลือกจากสวรรค์ตัวเอกของยุคนี้ข้าเชื่อมั่นในตัวเจ้า ข้าจะไม่แพ้ เป็นเรื่องดีที่เจ้ามีความมั่นใจพวกเราผู้พิทักษ์ขอบเขตทำได้เพียงมาส่งเจ้าถึงตรงนี้ ตี้เทียนยังมาไม่ถึง ตี้เทียน ถึงเวลาที่จะนำเรื่องนี้มาสู่จุดจบแล้ว การต่อสู้ของเราจะจบลงในพริบตา
ไม่สามารถทนรับการโจมตีได้แม้แต่ครั้งเดียว หยินตู้ หยินตู้ เจ้าเป็นอย่างไรบ้าง หยินตู้ อินโดที่เจ้าสามารถทนรับการโจมตีจากข้าได้ในกระบวนท่าเพราะเพียงพอให้เจ้าภาคภูมิใจแล้ว ข้าจะไม่เพียงแต่จะทนรับ ทุกวิชาของเจ้าในวันนี้ ข้าจะเอาชนะเจ้าด้วย พลังปราณของตี้เทียนน่าอัศจรรย์เกินไป เหนือกว่าหยินตู้มากนัก พลังปราณที่สะสมมานานนับร้อยปีนั้น ไม่สามารถประมาทได้ The film was translated and narrated by M Media.หยินตู้ หยินตู้ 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 เด็กคนนี้บาดเจ็บสาหัสมาก ถ้าเขาไม่ได้รับการถ่ายปอดเขาจะตายอย่างรวดเร็ว ท่านเป็นใคร ข้าเป็นใครหรือ นั่นไม่สำคัญ สิ่งสำคัญคือเขาจำข้าได้ ท่านปรมาเจดีย์ท่านออกมาได้อย่างไร ตอนนี้เจ้าก็อยู่ในขอบเขตสินทาแล้ว แน่นอนว่าข้าออกมาได้ หยุดเสแสร้งเสียทีไอ้หนู เจ้า คนโกงเท่า เจ้าหลอกข้ามาหลายครั้งแล้ว เจ้าปาริเขาว่าคุณคงแก่หรือ เมื่อครูพวกเจ้าสองคนกินแล้วใช่ไหม เขาเส้นทำเป็น เขาจงใจที่จะเอาเปรียบพวกเจ้าสองคน ดี หยินตู้ เจ้าคนโกงเท่าคอยดูข้าจะจัดการเจ้า เจ้ากล้าหนีหรือ ท่านกำลังจะไปที่ใด ข้าผิดไปแล้ว